สวัสดีจ้าเปิดกล่องมากก็เห็นแดงๆคือก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ขาวนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นเนื้อนะคะเส้นหมี่ขาวเนาะเนื้อติดมันนิดๆนะคะแซ่บแซ่บค่ะมาค่ะมากินน้ำกันเอามาโซ่ซื่อๆเด้อบ่ได้พากินจ้ามื้อนี้อยากกินแบบนี้เพราะว่าฝนตกอากาศเริ่มหนาวนะคะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนห้อมสิเป็นหวัดล่ะค่ะเนี่ยค่ะเห็นบ่สูดูน่ากินไหมคะเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูหลังคลิปนะคะภาพสวยๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ามาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันจ้าไว้เจอกันคลิปต่อไปบายบาย